ดูครับดูปฏิกิริยาเขาครับดึงเล่นนะครับผมดูครับผม FC สวัสดีครับผมเราแอบดูจีนะครับดูจีกำลังดึงนะครับผมกำลังดึงของเล่นชิ้นใหม่นะครับผมเอามาทดสอบนะครับแต่จีเราดูครับดูครับดูปฏิกิริยาเขาครับดึงเล่นนะครับผมเพราะว่าทุกครั้งไม่มีอะไรมาห้อยคอนะครับวันนี้มีสร้อยคอดูครับเล่นสร้อยคอเลยนะครับเราแอบดูนะครับเราแอบดูห่างๆนะครับหมุนเล่นใหญ่เลยนะครับผมเราใส่กระดิ่งด้วยนะครับมีเสียงด้วยครับใส่ของสวยๆให้ไม่ยอมชอบเลยเจ๊เราเนี่ยเอาอีกแล้วครับเล่นอีกแล้วครับจะเอากระดิ่งออกให้ได้เลยนะครับวันนี้แค่มาลองนะครับลองแล้วก็แอบดูนะครับผมว่าจะใส่ได้ทั้งวันหรือเปล่านะครับมาทดสอบนะครับว่าเราจะใส่แล้วเราจะไม่ให้เขาเห็นเรานะครับเราจะแอบดูนะครับในของเล่นสวยยังได้สร้อยคอสวยยังอยากเอาออกเจนเดี๋ยวนะครับเราบังเสานะครับมุมนี้ชัดมากนะครับสวยมากๆเลยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะยังไม่ชินนะครับลมก็แรงมากเลยนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมอาจจะไม่ได้ยินเสียงชัดนะครับเพราะว่าลมแรงมากนะครับเอาหญ้ามาให้กินนะครับผมให้กินพังๆครับเผื่อจะหยุดเล่นนะครับผมเพราะว่าเรากำลังทดสอบนะครับกำลังลองนะครับว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงกับสร้อยคอของเขานะครับผมสีโดดเด่นมากครับสีส้มสวยมากเลยนะครับเจนี่ใส่ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่มั้งครับเนี่ยดูครับไม่มีคอนะครับผมแซวเจของเราเล่นนะครับช้างไม่มีคอนะครับผมใส่แล้วก็เหมือนยังไงก็ไม่รู้นะครับผมรู้สึกว่าแปลกๆนะครับแปลกตามากนะครับเราจะให้ดูใกล้ๆนะครับดูลายสวยๆนะครับใบหูบังนะครับเจ๊เปิดหูหน่อยเอาเข้าเน่งเฮ้ยดูครับตีลายสวยมากนะครับถ้ามีหญ้านี้จะไม่สนใจสร้อยคอนะครับแต่พอเวลาหญ้าหมดนี้ก็จะดึงสร้อยคอเล่นเหมือนเดิมครับดีนะครับที่เราใส่ตัวต่อนะครับตัวต่ออย่างดีเลยนะครับเราไม่ได้ใส่ทำสลักเหมือนคนรักนะครับของคนรักนี้ไม่มาตรฐานนะครับของเรานี้ใส่อย่างมาตรฐานเลยนะครับเป็นเหล็กนะครับเป็นตัว U นะครับล็อกอย่างมาตรฐานเลยนะครับดูครับถ้าเราอยู่ในร่มนะครับสร้อยคอนี้จะเด่นเลยนะครับผมเม็ดหมดสีเงินนี่จะเด่นเลยนะครับผมจะเลื่อมมากเลยนะครับสวยนะครับนี่ครับตีลายดอกคู่ด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมขอบพระคุณแม่ขาวมากๆเลยนะครับที่ได้มอบสร้อยสวยๆให้เจ๊ได้ใส่นะครับกระดิ่งก็ดังดีนะครับครั้งแรกเราใส่แล้วเราก็เดินหนีนะครับผมเดินหนีพอไม่เห็นคนเราแอบมานะครับเราย่องมานะครับไม่เห็นคนเขาก็เล่นนะครับเราย่องๆมานะครับสวยนะครับผมดูเก๋ไก๋ดีนะครับผมดูสวยมากเลยนะครับถ้าเขาไม่ดึงนะครับผมแต่ดูสังเกตแล้วน่าจะดึงนะครับถ้าเราจะใส่ประจำเราต้องทำตรงที่ห้อยกระดิ่งให้มาตรฐานนะครับเพราะว่าเวลาเขาดึงจะได้ไม่หลุดนะครับต้องทำตะขอเหล็กนะครับแต่ว่าเชือกคอนี้น่าจะดึงไม่ขาดแน่ๆครับบางเพราะว่าจังหวะดึงน่าจะไม่ขาดนะครับเพราะว่าผมทำไม่ยาวนะครับผมทำสั้นๆนะครับถ้าทำยาวเหมือนคุณเงินนี้สามารถดึงได้เลยครับเพราะว่าช้างไม่เคยใส่นี่น่าจะดึงนะครับแต่เมื่อก่อนเขาใส่ตลอดนะครับตอนที่ผมไปซื้อมาครั้งแรกนะครับก็จะมีของกะเหรี่ยงนะครับผมเป็นไม้นะครับของกะเหรี่ยงนะครับก็ทำเป็นไม้นะครับเขาก็จะปล่อยปลานะครับเขาใส่ตลอดเลยนะครับเท่อีกแบบนะครับดูครับผมเจ๊ของเรามีสร้อยคอสวยมากเลยนะครับย่าอาหารนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมช่วงนี้ผมก็มีเยอะนะครับวันนี้ผมก็ไปตัดต้นข้าวมาแล้วนะครับตัดต้นข้าวมาให้เจ๊ของเราได้กินนะครับผมเอามากักตุนไว้เยอะเลยนะครับเมื่อเช้าก็ไปตัดมารถกระบะหนึ่งนะครับผมช่วงนี้ข้าวถูกฝนจะสวยงามนะครับต้องตัดออกนะครับถ้างั้นจะล้มนะครับถ้างั้นข้าวจะล้มนะครับเลยต้องตัดออกนะครับนี่ก็เป็นกองหญ้าของเรานะครับเราต้องเอาก้านมะพร้าวเอาทางมะพร้าวคุมไว้อย่างดีครับถ้างั้นวัวจะมากินนะครับดูครับวัวตัวเล็กจ้องแล้วครับมาแล้วน้องพยาบาลไล่วัวสิน้องพยาบาลนู่นลุกขึ้นไล่วัวแล้วเห็นไหมวัวจะมากินหญ้าแม่ขมุนหมดแล้วดูสิอย่างนี้นะครับผมถ้าเราเอาไว้ไม่ได้นะครับไล่ไปแล้วนะครับอย่างนี้ครับผมเอามาเจ๊ก็ไม่ได้กินนะครับวัวเยอะนะครับผมต้องมาดูแลนะครับต้องมาเฝ้านะครับถ้างั้นหญ้าของเราหมดแน่ๆเลยครับนี่เป็นใบข้าวนะครับเป็นใบข้าวผมเอาทางมะพร้าวคุมไว้นะครับเยอะเลยนะครับกองใหญ่เลยนะครับนี่เยอะนะครับแอบดูสาวสวยนะครับวันนี้ใส่สร้อยคอสวยมากเลยขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับผมขอบคุณสร้อยคอสวยๆนะครับผมสำหรับเจ๊ขมืนนะครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับที่มอบสิ่งดีๆให้ขมืนนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ